พริกมีอาการใบหยิกใบงอใบจุดใบด่างใช้สิ่งนี้เลยเตรียมที่ขีดพ่นน้ำหนลิตรใช้น้ำยาล้างจานจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนี้เนาะ